ถึงแล้วครับสวนสัตว์เปิดเขาเขียวไม่ต้องลงทะเบียนออนไลน์นะครับมาคัดกรองได้ที่สวนสัตว์เลยนะครับอันนี้เป็นค่าเอารถเข้านะครับ80 บาทมาได้เลยครับไม่ต้องลงทะเบียนออนไลน์เดี๋ยวไปเอานมมาตินก่อนเห็นไหมเต้นมานี่ก่อนไดโนเสาร์ด้วยมันนึกว่าจะเอาอะไรให้มันกินไงมันอ้าปากรอดูฟันนี่เหมือนมะแตงไหมฟันเหมือนเอาโยนมันไปลงไปมันอยากกินเด็กเลย